บกับออฟกันยำยำโอ้ยปะปีฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยโหเทปแรกอยู่ที่คอนโดของผมเป็นห้องที่สะอาดนะไม่แบบว่าใครเนี่ยปะปีอันนี้มาทำอะไรอะครับอันนี้เรามาทำรายการไงเราไม่ได้มานอนด้วยกันเหรอวันเนี้ยตายแล้วเอาเมื่อคืนมันนอนไม่รู้เหรอไม่รู้วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญแต่ว่าไม่ใช่มึงคนนี้เนี่ยเป็นน้องที่รักมากเลยทำไมถึงรักเขามากอาจจะบอกสรรพคุณนิดนึงได้หน้ามันเหมือนเต่าอากงมาอายุ91พ่อมันชื่อแจ็คแล้วนี่ไปหามันทุกคืนเลยจริงเหรอไปดูดกันดูดอะไรกันทุกคืนดูดอะไรพี่ดูดน้ำเอาเมื่อคืนมึงก็มาแล้วเนี่ยใช่เราอยู่ที่คอนโดผมเองครับห้องนี้คือห้องนอนแต่ผมอันนี้เขาเรียกว่าเตียงอะไรเตียงคือเตียงไม่ได้นอนเตียงนอนไม่ได้นอนครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมคือปู่มึงชื่อแจ็คไม่ใช่มึงชื่อแจ็คจริงๆใช่ไหมใช่ครับผมแม่งรู้กระทั่งอายุปู่กูด้วยกูนับคือก่อนที่จะมาทำเทปแรกเนี่ยเราต้องไปศึกษาแขกรับเชิญที่เราเลือกมาคนแรกปกติเนี่ยอาบน้ำนอนไหมอาบดิพี่ชอบอาบแต่ก็ชอบบางทีก็ให้คนอาบให้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอาชอบตัวหอมเข้าบ้านเนี่ยเหรอใครอาบให้อ่ะไหนบอกอย่างใครอาบให้ไอทีบางทีATPก็อยู่กับพีรวัตรเปล่าไม่แล้วใครอาบให้วะมึงอาบด้วยกันเหรอไม่เคยชิบหายแล้วทำบ้านเขาตีกันเวลาผมอาบน้ำผมจะชอบแปรงฟันก่อนบ้างบางทีก็ขัดอะไรวะขัดขี้ใครขัดตัวขัดนู่นขัดนี่อะไรกันอาบน้ำตลอดเพราะว่ากันไม่อาบน้ำนอนไม่ต้องมีกูได้ไหมอะไรวะจริงๆคำถามแรกผ่านไปคำถามนี้เนี่ยแขกรับเชิญที่ทุกคนมาจะต้องโดนถามอยู่แล้วเป็นเกมที่จะมาเล่นกันครับห้ามเกิน3วิต้องตอบเกมคำถาม3วิตอบได้พี่ลองดู5 4 3 2ชอบนอนคนเดียวหรือชอบนอนกับเพื่อนชอบนอนกับเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงได้หมดเคยนอนกับผู้หญิง2 ต่อ 2ไหมไม่เคยจริงผู้เปล่าเวลานอนใส่กางเกงในนอนไหมไม่ใส่เคยนอนจับมือผู้ชายไหมเคยพ่อไงพ่อแล้วคือเดี๋ยวผมถามนิดนึงคืออันนี้เป็นพ็อปห้องที่คุณออฟมีอยู่แล้วเหรอครับหรือว่าทีมงานจัดหามาครับปกติห้องเป็นแบบนี้เลยมีต้นคริสต์มาสในห้องนอนด้วยเหรอคุณออฟเป็นแฟนคลับให้มาจริงเหรอจริงเราก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยเห็นแฟนคลับให้ต้นคริสต์มาสเลยเอางานที่ไปออกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างดิเราก็ไม่ได้ออก2 คนตลอดเดี๋ยวลองไปทำพี่กวางดูอยากรู้ว่าแบบว่าใส่แบบชุดแบบซ้ำไหมแบบปกติชอบใส่ชุดนอนซ้ำแบบนานมากชอบซ้ำนานชอบซ้ำไหมเรากลับไปซ้ำบ่อยเป็นอะไรใส่ชุดนอนซ้ำไม่ชอบซักเลยบางทีแบบอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ซักเลยชุดนอนเพราะมันแค่ใส่นอนใส่ช่วงนอนใช่ชุดนอนเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงหลังเพราะว่าแฟนคลับชอบแต่งตัวให้เขาก็ใส่ใจแม้กระทั่งซื้อกางเกงในซื้อบ็อกเซอร์ซื้อชุดนอนให้แต่ว่าเนี่ยทีมงานก็บังคับให้กูใส่มาโอ้ยกูไม่ได้กูบังคับมึงไม่ทำก็ได้ดูยืนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชุดนอนของเขาซึ่งเวลากูไปหาเขาเนี่ยกูก็เจออย่างนี้ทุกวันงงมากแต่ว่าเขามีครบเซตเลยนะมีทั้งเสื้อใช่แล้วก็มีกางเกงเวลาซื้อเสื้อผ้าชอบมาปรึกษาใช่มาปรึกษาการปรึกษาผมช่วงนี้มีอะไรก็จะถามโค้ช2 คนเป็นคนละฝั่งอันนี้จะเป็นสายแบบบางทีวินเทจใช่ผมจะเป็นอันนี้จะเป็นสายตามโลกแต่มึงไม่เคยปรึกษากูเรื่องชุดนอนใช่วันนี้ก็เลยอยากแต่งให้หน่อยได้ไหมกันขอทำไมกูรู้สึกถึงลางไม่ดีหรือกินสกปรกกินแปลกๆไงก็ไม่รู้เขาจะรู้เลยนะครับสังเกตดูว่าเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนล็อกไหนอะไรอะไรอ่ะดูดิมีความลับแปลกๆโอ้ยชุดอะไรวะเนี่ยชุดที่มาก1 2 3เด้น้องกระต่ายน้อยกร่อยใจพี่เดี๋ยวกูไปโดนล้อเต็มโซเชียลเลยกูขอเปลี่ยนคืนได้ไหมขอถามถึงแฟชั่นที่ตัวเองรู้สึกแบบชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกชอบอะไรที่สุดคือชอบเล่นรองเท้าชอบสะสมรองเท้าครับเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วอันนี้ชอบเล่นรองเท้าเอารองเท้ามานั่ง
แล้วสิ่งที่ชอบลองจากรองเท้าคืออะไรครับ เสียงมันจะดังๆหน่อย แล้วพอได้ยินปุ๊บเนี่ยมันจะฟินๆมันจะได้ถึงอารมณ์เข้าถึงอารมณ์มากๆเลยนั่นคืออะไรครับคุณท็อป ผมว่าต้องเป็นการชอบฟังเพลง นั่นเอง มันกับผมคล้ายๆกัน คือชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กไงเราชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีตาร์ชอบตีกลองชอบร้องเพลงไปเรื่อยอะไรเงี้ย แล้วตอนมัธยมมีวงไหม ตอนมัธยมชอบฟอร์มวงไปบางทีก็ไปอ ว้าว อดิชั่นบ้างอย่างฮอตเวฟของแกรมมี่เราพี่ก็เคยนะใช่ครับแต่ไม่ผ่านครับ ครับผมนั่นก็คือคำว่ากะโหลก แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ติด ครับผม เพื่อนติดเพื่อน ติดเพื่อนเป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียวนานไงครับแบบบางทีอยู่ในห้องอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่คนเดียวนานๆจะเบื่อมากยังไม่อยากนอนคนเดียวเลยช่วงเนี้ยบางทีต้องหาเพื่อนมาแบบบางทีไปนอนคอนโดเพื่อนหรืออะไรเงี้ยทุกวันนี้คอนโดที่อยู่อะไรเงี้ยก็แชร์อยู่กับเพื่อนใช่ครับ ติดเพื่อนไม่ตอบไลน์ ทำไม หายถึง ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ไม่รับรู้แล้วไงประโยคท่อนสุดท้ายประโยคจบอะไรอย่างงี้รับรู้แล้วคือเป็นคนแบบนี้ครับ แต่ไม่ตอบหน่อยแต่ว่ารู้แล้ว มันไม่ใช่ไม่ตอบ มันไม่อ่านด้วยมึง เราไม่ขึ้นลีดด้วย อ่ะ วันนั้นผมพี่อ๊อฟเดี๋ยวมาหาผมหน่อยพี่โอเค เดี๋ยวเจอกัน คิดกูถึงแล้ว เงียบ แล้วมารับปะ เป็น10 นาที สุดท้ายกูต้องบอกพี่ หาทางขึ้น เปิดประตู เปิดประตู ให้ผมหน่อยครับ ผมขึ้นไม่ได้ครับ ไม่คือผมบอกงี้ด้วยความที่ติดเพื่อนครับเวลาอยู่กับเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเพื่อนอยู่ด้วยโทรศัพท์จะหายไปเลยผมจะเป็นคนหาโทรศัพท์ตลอดเวลาถ้าอย่างที่เห็นก็คือเพราะเวลาอยู่ก็จะไม่เล่นโทรศัพท์เลยเก็บโทรศัพท์ไว้แล้วก็จะแบบอยู่กับคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าคุณอ่ะ เพื่อนไม่ว่างเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่มาเพื่อนติดธุระกันหมดเลยคุณ ทำอะไร ต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ชอบฟังเดี่ยวไมโครโฟนของพี่โนอุดมก่อนนอนจำได้หมดแล้วว่าพล็อตเรื่องในของแต่ละเวอร์ชันมันเกี่ยวกับอะไรบ้างจำได้หมดแล้วตอนนี้ ชีวิตมึงก็มีอยู่แค่เนี้ยนะ เราฟังไปเรื่อยๆหาคนเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน แล้วก็เหมือน ใช่ไม่งั้นนอนไม่หลับครับจริงเหรอ โอเค ครับ เล่นเกมดีกว่า เกม มี นี้ เก ชื่อว่า มมีเกม หมุนขวดไปที่ใคร คนนั้นเนี่ยสามารถตอบได้ หรือเราสามารถสั่งเขาทำอะไรก็ได้ถ้าเขาไม่ตอบเขาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ พร้อมยัง พร้อมแต่เดี๋ยวเข้ากัน ต้องตอบนะ มันไม่มีการมาตึ๊กหยุดพอดีเลยนะ พูดหรือทำครับ เอาพูดก็ได้ครับ ล่าสุดคุณนอนกับใคร นอนกับเพื่อนครับ อ๋อ เพื่อนที่อยู่ห้องด้วยกัน อ๋อ ครับ หลายคนเนาะ หลายคนส่วนมากเป็นผู้ชายส่วนมากเป็นผู้ชาย ชอบนอนกับผู้ชาย ชอบนอนกับผู้ชาย ลางว่ะ เวลาตื่นนอนมาครับเคารพธงชาติปะ แล้วแต่วันครับ จริงเหรอแล้วมันมีวันที่ไม่เคารพธงชาติด้วยเหรอ มีครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะใช้ไปแล้วตอนกลางคืนเอ้ยล้อเล่น เพราะว่า เรื่องจริง เพราะว่าตื่น ล้อเล่นอย่างเงี้ยมึงจริง เพราะ อ๋อ แบบนี้หมุนมายังไงก็มึงเพราะกูส่งใจไปที่มึงยังไงก็ได้ปะวะ ชุดออเดร์ ทำครับ อยากให้อัตภัณฑ์ใส่เสื้อที่พีรวัตรได้ใส่ไปเมื่อต้นรายการ โอเคครับหมดแล้วครับ มาต่อครับ มาคิดโดนแล้วจะพูดกับพี่ ท่านอนประจำเป็นท่าไหน คือปกติเวลานอนชอบบางทีโดนแซวครับบอกว่านี่มึงนอนหรือมึงถ่ายแบบประจำเลยคือชอบนอนแล้วแบบท่าแปลกๆคือชอบแบบนอนแบบแล้วแบบเอามือขึ้นไว้อย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วมึงชอบนอนท่าไหน กันอะหลายอย่างกันต้องพลิกไปมามันแล้วแต่มันไม่เข้ากัน แล้วแต่อารมณ์เหรอ กันชอบมีหมอนกันจะไม่มีหมอนข้างแต่กันจะมีหมอนแบบเนี้ย4 ใบอย่างเงี้ยที่ไปเกาหลีจำได้ปะ ไม่นอนเตียงเดียวกัน แล้วกันอาจจะเป็นคนที่เวลานอนกับคนอื่นอ่ะกันจะไม่กล้าขยับตัวเยอะเพราะกันอ่ะเป็นคนขยับตัว แล้วก็จะเกรงใจคนข้างๆกันก็จะแบบมันยิ่งจะนอนไม่หลับอะมันจะยิ่งแบบเกรงใจอ่ะกันก็จะแต่ขยับบ่อยมากเลยนะขยับอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้ผมหลับไปแล้ว เพราะว่าผมเป็นคนนอนง่าย ผมนอนเหมือนแบบนอนหงายตรงๆแล้วก็อย่างเงี้ย อันนี้คือท่านอนปกติที่ติดที่สุด ใช่ครับ นอน มาถึงช่วงสุด เสร็จ ท้าย แล้ แล้ว ว เร็วจัง ครับเดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วครับพี่ ใกล้แล้วใก แต่ ล้แล้ว แต่ผมยังหลับไม่ได้อะต้องทำในสิ่งที่ผมทำประจำก่อนคือพวกพี่ต้องเล่านิทานให้ผมฟังก่อน แต่เราจะไม่เล่าธรรมดาเดี๋ยวผมจะให้คำเป็นคำที่ผมคิดขึ้นมาเองพี่ต้องเล่าแต่ว่าในเนื้อเรื่องของพี่จะต้องมีคำของผมอยู่คำอะไรก็ได้ไปแต่งเอาเอง แต่ต้องมีคำนั้นอยู่ ได้ แค่นั้นเองแต่ต้องต่อกันนะต้องเชื่อมกันนะ ได้ นิทานตามสั่ง คำแรกกันต้องมีคำว่าจมูกบาน ณดินแดนอันไกลโพ้นซึ่งมีผู้คนอยู่มากมายในปราสาทแห่งหนึ่ง คุณอ๊อฟ ซึ่งมีเจ้าชายคนหนึ่ง
ที่จมูกบานมาก เขาสามารถสัมผัสความรู้สึกได้จากการดมกลิ่น คำต่อไปเป็นคำว่า หลุมด เจ้าชายจมูกบาน ได้เดินทางออกไปที่ป่า เขาเดินไประหว่างทาง เจอสัตว์มากมาย เขาพยายามที่จะล่าสัตว์ แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้ตกลงไปในหลุมด ำคำต่อไปเป็นคำว่า ง่ำ หลังจากที่เขาตกลงไปหลุมดำเขาเจอสิ่งหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโทรมูมิน เซนิกาเมะ แล้วเขาก็โดนเซนิกาเมะพูดข้างๆหูว่างำ คำต่อไป ต้องมีคำว่าเรือ ำเจ้าชายจมูกบาน ได้ใช้จมูกอันที่เขาสามารถดมกลิ่นได้เก่งนั้น อะไรวะ ดมกลิ่นได้เก่งนั้นทำเนี้ยดมเซนิกาเมะทันใดนั้นเอง เราต้องต่อด้วยทันใดนั้นเองทันใดนั้นเอง เกิดพายุฝนล่วงมาแล้วล่วงลงมาแล้วตกลงมาแบบหู อะไร พายุ ตกลงมา พายุแบบน้ำฝนตกแบบแรงมาก อ่า ทำให้หลุมดำนั้นน่ะท่วม อืม แล้วเรือ เดี๋ยวก่อน แล้วให้หลุมดำนั้นท่วม เจ้าชายจมูกบานก็ตะเกียกตะกายตัวเองแล้วป่านั้นก็ท่วมเต็มไปด้วยน้ำหมดเลย ป่านั้น ป่านั้น หลุม เต็ม ดำเต็มแล้วด้วย เต็มฟุบ แล้ว น้ำมันก็ล้นออกมาฟุบแล้วก็ทำให้ป่านั้นท่วมกลายเป็นน้ โอ้ ำแล้วก็ที่ปราสาทนั้นลืมเท้าความแฟลชแบ็กกลับไปคือว่าเป็นท่าเรือที่ปราสาทนั้นนะมันมีท่าเรืออยู่มันก็เลยปลดตึ้งเรือมันก็เลยลอยมาทำให้เจ้าชายคนนั้นเจอเรือ คำต่อไปต้องมีคำว่าป่าปี ซึ่งเรือนั้นเป็นฐานทัพ อืม ของพ่ออ ม ของเจ้าชายจมูกบาน ของ ซึ่งเจ้าชายจมูกบานเรียกพ่อเขาว่าปับปี คำต่อไปของอาจารย์ต้องมีคำว่านวด เจ้าชายจมูกบานก็เลยได้ขึ้นทรงเสด็จทรงพระเสลืออะไรวะ เจ้าชายก็เลยขึ้นเรือไป ดีกว่าน้องอุดมอีกแล้ว เจ้าชายก็เลยขึ้นเรือไปหาป่าปีป่าปีก็บอกว่าเจ้าชายจมูกบาน เจ้าโตขึ้นเยอะเลยนะไหนมานวดให้พ่อหน่อยสิงั้นคำต่อไปของคุณอ๊อฟคือคำว่าผู้หญิง หลังจากที่เจ้าชายจมูกบานโดนปับปีเรียกไปนวด ก็นวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเมื่อยมือมาก เลยไปเรียกผู้หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าอีแจมเนี่ย แจ่มไม่ควรอยู่ในตำนานนี้เลย นี่ดูเป็นนิทานอีสปเดียวเจ้าชายจมูกบานอ่ะอีแจ่มดูเป็นไอ้เนี่ยปลาบูทอง เรียกแจมมา แจมนวดให้เราหน่อย คำสุดท้ายคือคำว่าน้ำน้ำใช่ไหมครับ หญิงแจ่มก็ได้นวดให้ป่าปี นวดให้เจ้าชายจมูกบาน อ้าวเหรอ เนี่ยเราคิดแบบเขานวดอ่ะ นวดให้เจ้าชายจมูกบาน ในระหว่างที่นวดให้เจ้าชายจมูกบานนั้นนะมันก็เกิดการน้ำเกิดขึ้นมาจากไหน เรือมันเก่าแล้ว อ๋อ แล้วอีเนี่ยมันคนเป็นโรควิตกจริตกลัวไงน้ำมันก็เลยเกือบแล้ว ขึ้นมา เกือบ จาก วิตกตลก มันเรียนโครงเคนนวดไปจะดีแล้วครับเพคะแล้วเขาก็น้ำตาก็ออกมาจากตา น้ำตาดิถ้างั้นไม่ใช่น้ำน้ำตา น้ำออกจากตา น้ำ ออกจากตาเรือก็เริ่มแล่นกลับไปปราสาทน้ำก็เริ่มล้นเรือก็เริ่มเทียบท่าใช่ไหมครับเจ้าชายก็เลยบอกว่าถึงแล้วแจมป่าปีกลับเข้าวัง ครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบแล้วสำหรับ EP ของคุณคริสนะครับ ครับผม เพื่อเป็นการรู้ว่าคุณเนี่ยเคยมาลักหลับกับเราแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นคอลเลกชันอย่างนี้เหรอ ใช่ ได้ เรียบร้อยรูปนี้นะฮะครับผมรูปนี้ก็เป็นรูปที่รู้สึกว่ามันบาลานซ์ทุกอย่างนะฮะ การจัดวางเฟรม ที่ไว้ทำไม เอาโอเคนะครับวันนี้เราไปแล้วดีกว่าแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนต้องติดตามนะครับ แต่บอกเลยว่ามันแน่ๆไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะคุณไนท์นะจุ๊บ กุดไนท์ครับ นอนแล้ว